ไหนคนจริงเนี่ยเฮ้ยอ๋อคนนี้1 2 3อ้าวเฮ้ยคนไหนคนจริงเนี่ยเฮ้ยคนไหนอ๋อคนไหนอ๋อคลิปนี้มัดรวมความน่ารักของคุณดาราสาวแอบิเกล3 ขวบของพี่ๆนะคะทุกคนมีไหนอ๋อนี่มีเลยน้องแก้วไปเจอพี่หมีเลยพี่หมีเลยน่ารักไหมลูกน่ารักเหรอคะน่ารักจ้าหลังจากที่กลับมาจากเที่ยวที่ญี่ปุ่นนะคะตอนนี้โหมดชีวิตของคุณดาราสาวเริ่มเข้าที่แล้วล่ะค่ะซึ่งล่าสุดนะคะพี่ไอเพื่อนเกลนะคะพี่ไอเพื่อนรักของเกลได้ออกมาเล่านะคะว่าหลังจากที่น้องเกลของพี่ๆแลนดิ้งนะคะถึงประเทศไทยนะคะอีกวันหนึ่งเนี่ยก็มีเข้าห้องอัดเสียงทำงานทันทีเลยล่ะค่ะเสาหลักของบ้านที่แท้ทรูนะคะและพี่ไอนะคะยังบอกอีกว่าน้องเกลกำลังมีงานใหญ่นะคะร่วมกับแบรนด์ใหญ่แบรนด์หนึ่งเลยทีเดียวค่ะล่าสุดน้องเกลของพี่ๆเนี่ยนะคะก็เข้าไปประชุมรับบรีฟนะคะกับแบรนด์แล้วด้วยเก่งสุดๆไปเลยค่ะโอเคค่ะได้พี่สายเอา1 ชิ้นใช่ไหมและเราจะปิดคลิปนี้ด้วยความน่ารักของครอบครัวป้าป้าน็อตคุณแม่ชมพี่สายฟ้าพายุและน้องเกลค่ะกับทริปญี่ปุ่นล่าสุดนะคะทุกคนค่ะเรียกว่ามีแต่โมเมนต์และบรรยากาศที่น่ารักแบบสุดๆไปเลยล่ะค่ะ